สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราค l ดีหวาดระแวงเป็นภาวะปกติทางความคิดที่เคลือบแคลงสงสัยระแวงว่าผู้อื่นคิดมองตนมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตนตลอดเวลาคิดร้ายกับตัวเองคิดแต่ว่าคนรอบข้างไม่ชอบตนไม่ไว้ใจคนอื่นเป็นอาการหลงผิดทำให้คนหวาดระแวงเข้ากับคนในสังคมไม่ได้คนเราหวาดระแวงจะมีอาการดังนี้ 1. ไม่เคยไว้ใจใครเลยหวาดระแวงผู้อื่นตลอดเวลา 2. คิดว่าคนอื่นจะมาทำร้ายตนหรือพูดถึงตนในทางเสียหาย 3. มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไม่เป็นมิตรกับคนรอบข้าง 4. อ่อนไหวและรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่ในการถูกวิพากษ์วิจารณ์ 5. โกรธและหงุดหงิดง่าย 6. ยึดติดและไม่มีการให้อภัยใคร 7. มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา 8. เข้าสังคมยาก 9. ชอบแยกตัวออกจากสังคม 10. เชื่อข่าวลือต่างๆง่าย 11. สงสัยตลอดเวลา 12. เชื่อในความคิดของตนเองเป็นใหญ่เท่านั้น 13. เป็นคนไร้เหตุผล 14. มีความรู้สึกกลัวว่าจะถูกแย่งชิงสิ่งของตนไป เช่น กลัวถูกแย่งความรัก กลัวถูกแย่งทรัพย์สมบัติ 15. วิตกกังวลเกินกว่าเหตุ 16. รู้สึกว่าตนถูกจับผิดถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา 17. คิดมากไปเอง 18. หวาดระแวงเรื่องต่างๆโดยไม่ได้ขึ้นอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง 19. เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง 20. ไม่เห็นใจใคร 21. อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย 22. ขาดความรับผิดชอบ 23. ไม่มีเป้าหมายในชีวิต 24. ทำผิดพลาดบ่อยๆ 25. กลัวถูกทอดทิ้ง 26. กลัวถูกทรยศหักหลัง 27. รู้สึกโดดเดี่ยวเงียบเหงาเศร้าส้อยตลอดเวลา 28. รู้สึกสูญเสียตลอดเวลา สาเหตุของคนหวาดระแวง 1. มีอิทธิพลมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กได้รับการปลูกฝังทัศนคติที่ผิดจากคนใกล้ชิดในวัยเด็กโดยพ่อแม่ที่มองโลกในแง่ร้ายสุดขั้วทำให้ลูกเติบโตมาด้วยทัศนคติที่ผิดแบบเดียวกับที่พ่อแม่เป็น 2. สภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่เติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่ทุกวันมีแต่ความเครียดเช่นเห็นการทะเลาะวิวาทของพ่อแม่ตลอดเวลาเรียนแบบพฤติกรรมของพ่อแม่ที่ชอบแข่งขันแข่งแย่งกับผู้อื่นพ่อแม่แล้งน้ำใจขาดความเมตตาเห็นแก่ตัวไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใคร 3. ไม่สามารถเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้พ่อแม่เป็นแบบอย่างให้ลูกถูกซึมซับพฤติกรรมการกระทำของพ่อแม่โดยไม่รู้ตัว 4. ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีพ่อแม่ไม่สนใจอบรมสั่งสอนลูกของตนไม่สอนคุณธรรมคนความเป็นคนดีขั้นพื้นฐานที่ควรมีควรเป็นไม่สอนให้รู้จักการแบ่งปันคิดแต่ว่าคนอื่นจะมาหวังเอาผลประโยชน์จากตัวเราทุกการกระทำของพ่อแม่ได้แต้มสีสันต่างๆให้กับลูกโดยไม่รู้ตัว 5. มองโลกในแง่ร้ายถ้าพ่อแม่เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายขี้โมโหด่าเก่งมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลาพฤติกรรมเหล่านี้ปลูกฝังให้เด็กจดจำเรียนแบบและทำตามเมื่อโตขึ้นมาเด็กมักมีอาการก้าวร้าวไม่มีระเบียบวินัยตนเองไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วคนหวาดระแวงเป็นบุคคลที่เป็นพิษเขาเรียกว่า toxic personal ไม่ควรเข้าใกล้ควรหลีกหนีให้ไกลๆเพราะจะทำให้คนปกติมีความเครียดไปด้วยเพราะคนพวกนี้พูดจาไม่รู้เรื่องไม่ฟังเหตุผลใครลองสังเกตดูหน้าตาบุคลิกของคนเหล่านี้หน้าตาจะบูดเบี้ยวหน้าหงิกหน้างอคิ้วขมวดตลอดเวลาหน้าบึ้งตึงไร้รอยยิ้มเพราะมีความเครียดตลอดเวลาคิดแต่ว่าใครจะมานินทาตนใครจะมาให้ร้ายใครจะมาเอาเปรียบเอาผลประโยชน์จากตนไม่มีสัมมาคารวะไร้มารยาททางสังคมทำให้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมเป็นพิษไปด้วยจงหนีไปให้ไกลจากคนพวกนี้ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวบางทีอาจจะคิดอะไรได้ขึ้นมาเองมีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง
พื้นเพมาจากครอบครัวที่ยากจนมากแต่มาสร้างตัวจนฐานะร่ำรวยครอบครัวนี้มีพ่อแม่ลูกสาวหนึ่งลูกชายหนึ่งสามีภรรยาออกงานสังคมเกิดทุกวันไม่มีเวลาดูแลลูกปล่อยให้ลูกอยู่กับคนรับใช้ที่ไร้การศึกษาไม่สามารถสั่งสอนเด็กสองคนนี้ได้เด็กถูกตามใจเป็นคนเจ้าอารมณ์ด่าเก่งด่าคนรับใช้เหมือนกษัตริย์เดรัจฉานอย่างที่พ่อแม่เธอทำพ่อแม่เลี้ยงดูลูกด้วยเงินอยากได้อะไรพ่อแม่ซื้อให้หมดวัตถุสิ่งของอำนวยความสะดวกมีครบแต่ขาดเรื่องการสั่งสอนเรื่องคุณธรรมให้ลูกมีมารยาทมีสัมมาคารวะทั้งสามีและภรรยาทิ้งลูกทั้งสองชอบดูถูกคนและด่าสับโขกคนรับใช้หยาบๆคลายๆทำอย่างกับคนรับใช้ไม่ใช่คนจนบ้านนี้เปลี่ยนคนรับใช้ทุกเดือนในที่สุดไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเพราะกิตติศัพท์ของครอบครัวนี้ว่าด่าเก่งดูถูกคนใช้แรงงานคนตลอดเวลาไม่เห็นว่าเขาเป็นคนพอนานวันเข้าสามีภรรยาต้องช่วยกันทำงานบ้านกันเองแบ่งงานกันทำโดยลูกๆไม่มีส่วนรับผิดชอบในงานบ้านเลยซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดที่ไม่ยอมให้ลูกมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องในงานบ้านสามีภรรยาคู่นี้เวลาออกงานสังคมจะรักใคร่ปองดองกันดีมากจนใครๆคิดว่ารักกันเหลือเกินแต่ความจริงเปล่าเวลาอยู่บ้านด้วยกันสามีภรรยาคู่นี้พูดคุยกันไม่เกิน3 คำก็ด่าทะเลาะกันบ้านแตกด่าหยาบๆคลายๆปาข้าวของแตกกระจายเวลาที่ภรรยาไปทำงานก็มักจะยกตนข่มเพื่อนอยู่เสมอพวกที่คบกันอยู่ก็ฉาบฉวยเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อกันเท่านั้นไม่มีใครจริงใจด้วยสามีภรรยาคู่นี้ชอบทำตัวเหนือคนอื่นลูกทั้งสองของสามีภรรยาคู่นี้ได้รับการปลูกฝังด้วยพฤติกรรมที่ไม่ดีเช่นนี้ทั้งเห็นทั้งได้ยินทุกอย่างมันปลูกฝังจำอยู่ในสมองของเด็กทั้งสองตั้งแต่เล็กจนโตส่วนใหญ่จะเป็นพฤติกรรมของภรรยาที่พยายามสอนเด็กให้ทั้งสองคนตลอดเวลาว่า 1. อย่าให้ความช่วยเหลือใครไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายโดยเฉพาะเรื่องเงินทองต่อให้มาร้องไห้ก้มกราบน้ำตาเป็นสายเลือดอย่าได้ให้ความช่วยเหลือใดๆอย่างเด็ดขาดเพราะถ้าให้ไปแล้วก็จะมาอีกเรื่อยๆเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา 2. อย่าให้การบริจาคสิ่งของใดๆแก่ใครกว่าพวกเราจะหาซื้อมาได้ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยด้วยความยากลำบาก 3. จงอย่าไว้ใจใครสังคมมีแต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน 4. อย่ายอมให้ใครมาเอาเปรียบเราได้เด็ดขาดด้วยทัศนคติที่มองโลกในแง่ร้ายของภรรยาที่ปลูกฝังให้ลูกทั้งสองซึ่งก็ได้รับผลเช่นนั้นจริงๆลูกสาวคนโตเป็นคนขี้เกียจทำงานทั้งที่เรียนจบปริญญาโทเพราะเห็นพ่อแม่มีเงินจะทำงานให้เหนื่อยไปทำไมวันๆเอาแต่หาแฟนออนไลน์พ่อเห็นว่าลูกหมกมุ่นเล่นออนไลน์มากเกินไปเก็บตัวอยู่แต่ในห้องจะออกจากห้องเมื่อถึงเวลาหิวข้าวเท่านั้นไม่พูดไม่จากับใครแม้แต่พ่อแม่ตัวเองจนพ่อแม่ทนเห็นลูกเป็นเช่นนี้ไม่ได้จึงใช้เส้นสายและใช้เงิน1 ล้านบาทฝากลูกสาวให้ทำงานลูกสาวไม่อยากไปทำงานพ่อต้องจ้างให้ลูกสาวไปทำงานอีกด้วยเงินเดือนละด้วยเงิน1 ล้านบาทและต้องจ่ายเงินเดือนให้ลูกอีกเดือนละ10,000 บาทอีกทั้งมีอาชีพเลี้ยงดูตัวเองถ้าพ่อแม่ตายลูกสาวไปทำงานก็เข้ากับคนที่ทำงานไม่ได้ทะเลาะกับเจ้านายเพื่อนร่วมงานไปทั่วจนเจ้านายไล่ออกจากงานทนพฤติกรรมของลูกสาวไม่ได้ทำงานก็ไม่เก่งมารยาทก็สามเจ้าอารมณ์เจ้านายบอกว่าในที่นี้ไม่มีใครมาเป็นทาสรับใช้ที่จะมารองรับอารมณ์เธอถ้าเธอควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ก็ไปอยู่บ้านซะอย่ามาทำงานให้เสียชื่อสถานที่นี้ที่นี่มีแต่คนดีมีมารยาทเรียนจบสูงแต่วุฒิภาวะทางอารมณ์นั้นต่ำสู้แม่บ้านทำความสะอาดยังไม่ได้เลยเธอไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับทำงานไม่ถึงปีก็ลาออกเพราะเธอมีแฟนฝรั่งจากโลกออนไลน์และเดินทางไปอยู่ต่างประเทศได้แค่1 เดือนถูกสามีฝรั่งไล่กลับประเทศไทย
ให้มาอยู่บ้านพ่อแม่ของเธอเองฝรั่งบอกว่าไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนไม่มีคุณสมบัติของการเป็นแม่บ้านกันเลยไม่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้หญิงไม่มีคุณสมบัติในไม่มีคุณสมบัติในการที่ดูแลเอาใจใส่ผู้คนไม่ยอมทำความสะอาดบ้านทำอาหารก็ไม่เป็นและอื่นๆอีกมากมายที่คนทั่วไปพื้นฐานควรจะทำได้แต่เธอไม่ทำและไม่คิดที่จะทำด้วย เนื่องจากเธอบอกสามีฝรั่งว่าเธออยู่บ้านพ่อแม่ทำให้เธอหมดเธอไม่ต้องการทำอะไรเมื่อหิวสามีก็ต้องไปหามาให้เธอกินสามีฝรั่งบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเธอกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอเถอะเพราะการมีครอบครัวต้องช่วยเหลือกันช่วยกันสร้างฐานะสร้างครอบครัวและต่อไปถ้ามีลูกจะต้องรับภาระมากขึ้นสามีฝรั่งมาส่งเธอที่สนามบินและให้เธอกลับมาเมืองไทยเธอทะเลาะกับสามีฝรั่งทุกวันเธอทำตามพฤติกรรมที่พ่อแม่เธอทำกันพอกลับมาเมืองไทยแทนที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกับมีพฤติกรรมที่หนักกว่าเดิมเธอทะเลาะด่าพ่อแม่หยาบคายๆเธอทำเหมือนพ่อแม่เป็นลูกของเธอพ่อแม่กลัวลูกเป็นบ้าจึงใช้เงินล้านและเล่นสายฝากให้เธอกลับเข้าไปทำงานที่เดิมอีกพ่อแม่ต้องใช้เงินหลายล้านบาทในการฝากให้เจ้านายของเธอและทำขวัญให้เจ้านายที่ลูกเธอไร้มารยาทกับเจ้านายเมื่อพ่อต้องการให้ลูกสาวไปทำงานพ่อก็ต้องจ่ายเงินค่าจ้างเธอไปทำงานเดือนละ100,000 บาทมากกว่าเงินเดือนที่เธอได้รับเสียอีกบัดนี้ผลกรรมตอบสนองพ่อแม่เธอแล้วที่ไม่สั่งสอนลูกเมื่อตอนที่เป็นเด็กเล็กๆลูกสาวเธอเป็นภาพสะท้อนเงาของภรรยาเขาเธอใช้เธอไร้ความเคารพไร้มารยาทไม่เคารพพ่อแม่เธอหวาดระแวงทุกคนไม่ไว้ใจใครเธอคอยหาเรื่องทุกคนที่จับกลุ่มคุยกันเธอไปด่าว่าเขาหาว่ามันนินทาเธอทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาบางครั้งเขาไม่ได้พูดถึงเธอด้วยซ้ำไปเธอเป็นบุคคลที่ไร้ค่าในสายตาของคนทั่วไปและไม่มีใครอยากเข้าใกล้ด้วยหารู้ไหมว่าที่เธอมาทำงานได้ก็เพราะเงินของพ่อจ้างให้มาทำไม่ใช่เพราะความสามารถในการทำงานทุกคนต้องมาทนรองรับกับอารมณ์ของเธอเธอไม่เชื่อเรื่องบาปบุญไม่เคยแบ่งปันสิ่งของให้ใครมีอย่างเดียวที่เธอยอมเสียเงินคือซื้อผู้ชายมานอนด้วยกับเธอเปย์หนักมากแต่เชื่อหรือไม่ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนยอมเป็นสามีเธอแม้แต่คนเดียวทุกคนหนีเธอหมดหน้าตาเธอก็ไร้รอยยิ้มอารมณ์เธอก็ฉุนเฉียวตลอดเวลาต่อมาแม่เธอเสียชีวิตเหลือแต่พ่อที่ต้องเป็นทาสรับใช้ลูกสาวต้องคอยหาอาหาร3 มื้อเตรียมสำรับกับข้าวหวานไว้ให้เธอซักรีดเสื้อผ้าให้เธอทำความสะอาดบ้านให้เธอโดยขณะนี้เธออายุ50 กว่าปีแล้วพ่อเธอก็อายุ80 กว่าปีแล้วต้องมารับใช้ลูกสาวนี่คือผลกรรมที่พ่อแม่รังแกลูกตัวเองไม่สั่งสอนลูกตั้งแต่ตอนเล็กๆไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกเธอไม่รู้จักดีชั่วไม่รู้ว่าจะต้องกตัญญูกับพ่อแม่อย่างไรเธอยังด่าพ่อแม่ของเธอว่าพ่อแม่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเธอจนกว่าใครจะตายจากกันไปข้างหนึ่งเพราะพ่อแม่อยากทำให้เธอเกิดมาเพราะความสนุกของพ่อแม่เองเธอไม่ได้อยากมาเกิดด้วยเมื่อทำให้เธอเกิดก็ต้องเป็นทาสรับใช้เธอน่าสงสารผู้หญิงคนนี้มากเธอไม่รู้ตัวว่านรกโลกันเธอได้จองไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนอกจากความคิดหวาดระแวงมองโลกในแง่ร้ายด่าทอพ่อแม่ไม่กตัญญูอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากนรกโลกันถ้าตกไปแล้วไม่มีวันได้ผุดได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเลยเนื่องจากมิจฉาชีพ เนื่องจากมิจฉาทิฏฐิของเธอที่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมนรกโลกามีไว้สำหรับคนที่เลวสุดๆไม่มีอายุขัยในการรับโทษทันถ้าตกไปแล้วต้องอยู่ชั่วกับชั่วกันเป็นขุมนรกที่มีแต่ความมืดมิดสนิทเป็นนรกน้ำกรดเย็นทุกทรมานมากที่สุดกัดกินกันเองนอกจากมองไม่เห็นเธอจะหลุดพ้นจากนรกโลกันได้ก็ต่อเมื่อเธอเปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิของเธอมาเป็นสัมมาทิฏฐิเธอจึงจะหลุดพ้นจากนรกโลกันได้
ตลอดชีวิตเธอไม่มีใครสั่งสอนบาปบุญคุณโทษมีแต่มิจฉาทิฏฐิแล้วไหนเลยเธอจะเปลี่ยนความคิดของเธอให้เป็นสัมมาทิฏฐิได้ใครจะช่วยเธอได้ในเมื่อเธอยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทุกความคิดทุกการกระทำของเธออยู่บนเส้นทางของนรกตอนเป็นและหลังความตายส่วนหนึ่งเป็นความผิดของพ่อแม่ที่ไม่สั่งสอนลูกอีกส่วนหนึ่งเป็นบาปที่เธอตั้งใจทำเองเพราะเธอคิดว่าดีชั่วนรกไม่มีจริงมิจฉาทิฏฐิน่ากลัวกว่าและอันตรายมากที่สุดโทษหนักกว่าอนันตริยกรรม5เสียอีกสวัสดีค่ะ